ยังมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เยอะด้วยโดยเฉพาะกลุ่มของรถบรรทุกรถยนต์น้อยมากไม่เท่าไหร่นะครับผมเรื่องการเปิดไฟฉุกเฉินผ่านแยกไฟแดงกรณีนี้ยิ่งอันตรายตรงที่ไฟแดงนั้นเสียถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินนะอันตรายตรงไหนอันตรายตรงที่มันเห็นไฟเลี้ยวด้านเดียวหรือถ้าโชคไม่ดีรถเราเสียหมายถึงว่าไฟเลี้ยวไม่ติดหนึ่งข้างมันจะกลายเป็นว่าเราเลี้ยวข้างเดียวไงเพราะฉะนั้นมันอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตรงเราต้องไม่เปิดไฟอะไรนะครับผมไม่ต้องเปิดไฟฉุกเฉินเด็ดขาดตรงก็คือตรงอันตรายนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปเปิดไฟฉุกเฉินเราจะเลี้ยวก็ค่อยเปิดไฟเลี้ยวอย่างเดียว